อประเทศจีนเริ่มเปิดจีนส่งชาราคาถูกมากเข้ามาในประเทศไทยทำให้ยอดขายชาแห้งของเรามันลดลงเราจะทำยังไงให้ชามันกลับมารุ่งเรืองเหมือนเดิมเราน่าจะต้องทำชาอะไรสักอย่างหนึ่งที่มัน Amazing แล้วทำให้ทุกคนยอมรับมันพี่ว่า Amazing Tea ของเราคือเราไม่หยุดพัฒนาเราต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆถ้าเราพัฒนาแล้วรู้มีของดีอะไรแล้วเราควรจะแชร์ลิงก์ให้ผู้อื่นทราบค่ะถ้าพูดถึงวัฒนธรรมการดื่มชาหลายๆคนคงจะทราบกันแล้วนะครับว่ามีมากกว่า 2,000 ปี เพราะชาเนี่ยมีคุณสมบัติที่ดีต่อสุขภาพหลายๆเรื่องเลยครับวันนี้แหละครับผมจะพาทุกคนไปชมจุดเริ่มต้นของชาที่แตกต่างจากชาทั่วไปตามท้องตลาดกันครับห้างหุ้นส่วนจำกัด Amazing Tea ค่ะโอ้โหพี่จีนครับสินค้าเยอะมากเลยพี่ Amazing Tea นี่เริ่มต้นมาจากอะไรครับจริงๆพี่มาจากตระกูลทำชาค่ะคุณพ่อพี่มาจากยูนนานประเทศจีนพี่เกิดประเทศไทยพี่ถือว่าเป็นเจนแรกของตระกูลทำชาในประเทศไทยเราก็จะทำชากลุ่มพวกชาใบชาแห้งชาเขียวชาอุหลงชาดำแม้กระทั่งบลิกทีหรือว่าชาผู้ทำหมดเลยเหรอทำหมดเลยค่ะจนกระทั่งเรามาถึงทางตันเพราะว่าพอประเทศจีนเริ่มเปิดจีนส่งชาราคาถูกมากเข้ามาในประเทศไทยทำให้ยอดขายชาแห้งของเรามันลดลงพี่ก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงให้ชามันกลับมารุ่งเรืองเหมือนเดิมก็เลยคิดว่าเราน่าจะต้องทำชาอะไรสักอย่างหนึ่งที่มัน Amazing แล้วทำให้ทุกคนยอมรับมันค่ะนี่คือที่มาของ Amazing Tea นี่คือที่มาของ Amazing Tea เพราะว่าตัวแรกที่ Amazing Tea ทำเนี่ยคือเราทำชาหมักที่มันเป็นเครื่องดื่มจากการหมักค่ะพอทำชาหมักปุ๊บเนี่ยการหมักชามันมี2แบบนะคะ1เนี่ยหมักเป็นใบหรือเป็นผงเนี่ยเขาเรียก pour tea อีกอันนึงเนี่ยถ้าหมักเป็นน้ำเขาเรียกชาหมักหรือว่าคอมบูชาซึ่งมันก็จะมีชื่อจีนในหลายๆชื่อเพราะว่าภาษาจีนมันมีหลากหลายภาษานะคะแต่ในภาษาที่ยูนนานที่พ่อพี่อยู่เขาเรียกว่าหงกูฉาครับค่ะผมเคยได้ยินมาว่าเป็นชาอมตะนี่จริงไหมพี่จริงค่ะมันอยู่ในลิสต์ชาอมตะของจินซีฮ่องเต้โอ้โหจริงๆมันกี่พันปีมาแล้วพี่เกินกว่า 2,000 ปีค่ะแล้วชาหมักเนี่ยนะคะมันไม่ได้มีแค่ในประเทศจีนในอเมริกาก็มีในยุโรปก็มีในออสเตรเลียก็มีในเอเชียเราก็มีในญี่ปุ่นก็รู้จักชาหมักตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2นะคะดังนั้นเนี่ยชาหมักไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยเรานะคะมีทั่วโลกเพียงแค่ว่าชาหมักข้อได้เปรียบของประเทศไทยก็คือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆอุณหภูมิความชื้นอะไรเนี่ยมันเหมาะกับการหมักมากมันจะได้คุณภาพที่ดีในเวลาอันไวแล้วก็มันจะมีต้นทุนต่ำกว่าทั่วโลกเยอะมากเรายังเป็นแหล่งของต้นชาโบราณด้วยประเทศไทยเราปลูกชาได้ภาคเหนือตอนบนปลูกได้แทบจะทั้งภาคเลยได้เปรียบเลยได้เปรียบทั้งต้นทุนของวัตถุดิบต้นทุนของภูมิอากาศและต้นทุนของภูมิปัญญาค่ะแล้วอย่างนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างครับพี่จริงๆชาหมักเนี่ยตามภูมิปัญญาโบราณเขาเชื่อว่า1ช่วยให้แบบ anti aging ทำให้อายุดูไม่แก่พี่เริ่มทำชาหมักปี 2011 ให้ฝรั่งเป็นคนอเมริกันซึ่งเขาจะมีร้านชาที่โรงแรมใกล้ๆโรงงานพี่นั่นแหละเขาก็มาจ้างพี่ทำชาหมักพอทำชาหมักปุ๊บเนี่ยบางล็อตเนี่ยเขาชมมากเลยว่าชาอยู่ทำได้ดีมากอร่อยมากแล้วบางล็อตเขาก็คอมเพลนมากเลยว่ามันไม่ดีเหมือนตอนนั้นคือเขาก็จะมีทั้งชมทั้งด่าจนพี่เหนื่อยใจแล้วพี่ทำไงครับพี่ครั้งแรกพี่ตัดสินใจว่าพี่จะไม่ทำให้เขาละเพราะพี่ไม่อยากโดนด่าแต่พี่ก็มาคิดดูแล้วลูกค้าคนนี้เป็นลูกค้าที่มีอุปการะคุณกับพี่มากที่บ่นมาเนี่ยมันคงแบบเราคงแย่จริงๆพี่ก็คิดไม่ออกเนื่องจากว่าพี่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมพี่ก็เลยเข้าไปปรึกษาจนกระทั่งได้ข่าวดีมาว่ากรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยเขามีงบวิจัยให้พี่ก็เลยได้งบวิจัยจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมไปทำงานวิจัยกับคณะเภสัชมช.และคณะวิทยาศาสตร์มช.ภาควิชาจุลชีวะเราก็ทำงานวิจัยจนกระทั่ง
มันเสถียรเริ่มทำชาหมักตั้งแต่ปี 2011 ครับ หมายถึงว่าทำเชิงพาณิชย์นะแล้วปี 2013 พี่ก็ทำงานวิจัยพอทำงานวิจัยปุ๊บเนี่ยพี่ก็ตีพิมพ์งานวิจัยในปี 2015 ครับ ต่อจากนั้นพี่ก็มาสร้างแบรนด์เองยี่ห้อมาดีคอมบูชาเพราะว่ามาดีเนี่ยมาจากคำว่าม้าดีเพราะพี่มาจากตระกูลแซ่ม้าแล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างครับพี่รสชาติเริ่มต้นเนี่ยพี่เอาแบบที่พี่ชอบก่อนพี่กินแบบสติลก็คือแบบไม่ซ่าเป็นชาหมักธรรมดาเนี่ยที่ไม่ได้ซ่าเพราะมันต้องผ่านการพาสเจอร์ไลซ์นะไม่งั้นเนี่ยอย.ไม่อนุญาตให้ขอเลขอย.เขากลัวว่ามันจะมีการปนเปื้อนแต่พอเราพัฒนาในระดับอุตสาหกรรมปั๊บเนี่ยมันจะมีมาตรฐานตัวเนี้ยทำให้เราขออย.ได้เป็นเจ้าแรกของประเทศไทยเรามีระบบการพาสเจอร์ไลซ์คือเราหยุดเชื้อไม่ให้มันเจริญเติบโตต่อแต่ในนั้นมีของดีคือเรามีออร์แกนิกแอซิดหรือโพสไบโอติกที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายแล้วเราก็ยังมีพรีไบโอติกซึ่งเป็นอาหารหรือว่าเป็นกำลังสำคัญของเชื้อโปรไบโอติกในลำไส้ของเราแค่นี้กินชาหมักยี่ห้อมาดี้ของเรามันก็ช่วยสุขภาพได้มากมายค่ะได้ยินเรื่องราวคือน่าสนใจมากเลยครับพี่จี๊ดผมอยากลองชิมแล้วครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างได้เลยค่ะเพราะว่าเรามีหลากหลายรสชาติมากเดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะพี่จี๊ดครับหน้าตาเหมือนเบียร์มากลองชิมว่ารสชาติเหมือนไหมโอเคพี่มันมีกลิ่นหมักดื่มง่ายมันจะเหมือนคล้ายๆคราฟต์เบียร์จริงๆพี่อยากจะเรียนให้ทราบว่าไม่ว่าคุณจะชอบดื่มเหล้าครับดื่มไวน์ดื่มเบียร์ที่มันมีแอลกอฮอล์ทั้งหลายเนี่ยหลังจากคุณดื่มเสร็จอะดื่มอันเนี้ยตบท้ายหน่อยมันจะช่วยดีท็อกซ์ตับแล้วมันทำให้วันรุ่งขึ้นของคุณอะไม่แห้งมันจะแก้แห้งสมมติว่าคุณดื่มแอลกอฮอล์เยอะบางทีคุณอาจจะตื่นบ่ายอะคุณลองตบท้ายเนี้ยก่อนนอนอะคุณตื่นเช้าได้โอ้โหดีต่อสุขภาพด้วยดีต่อสุขภาพค่ะผมอยากรู้แล้วครับว่าพี่ทำชาหมักยังไงพาผมไปดูได้ไหมครับได้เดี๋ยวพี่พาไปดูขั้นตอนบอทเทอริ่งของเรานะคะได้ครับแต่ก่อนไปชนแก้วสักหน่อยได้ไหมครับเชียร์ไปครับพี่ทิศค่ะพี่ทิศครับนี่เครื่องอะไรครับพี่ตัวนี้เป็นเครื่องสกัดหรือว่า extractor นะคะครับค่ะตัวนี้เวลาถ้าเราทำคอมบูชาแบบโฮมบลูใช่ไหมคะเราก็จะใช้การต้มน้ำแล้วเอาไปชาเข้าไปชงแล้วเอาน้ำชาออกมาผสมน้ำตาลรอให้มันเย็นแล้วจึงเติมหัวเชื้อลงไปแต่ถ้าเราทำเป็นอุตสาหกรรมอะทำแบบนั้นไม่ได้ถ้าทำอุตสาหกรรมเนี่ยถ้าเรามีเครื่อง extractor ตัวนี้มันก็จะทำให้ค่อยๆสกัดสารสำคัญออกมาแล้วสารสำคัญจะออกมาเยอะกว่าที่เราต้มชาเสร็จแล้วเราก็จะมี cooling tower หรือว่าทำให้มันน็อกเย็นดังนั้นน้ำชาของเราเวลาผ่านเครื่อง extractor ถูกผสมพวกคาร์บอนซอสที่เป็นน้ำตาลนะคะมันออกมามันก็จะเย็นพอดีมันก็จะเดินด้วยระบบท่อค่ะไปที่โรงหมักเลยพอไปโรงหมักเลยปุ๊บเนี่ยมันก็จะหมักง่ายจากโรงหมักมาปุ๊บก่อนที่เราจะส่งขายเนี่ยมันก็ต้องเอามาผ่านวิธีการฆ่าเชื้อแล้วก็ดึงเอาแอลกอฮอล์ออกการที่เราต้องดึงแอลกอฮอล์ออกเนี่ยมันมี2เหตุผลนะ1พี่เป็นมุสลิมแล้วเราต้องมีเรื่องศีลธรรมอันนี้ด้วยอันที่2ก็คือมันเกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมายถ้าหากแอลกอฮอล์เกิน 0.5% มันจะเข้าข่ายเป็นเครื่องดื่มที่เป็นสุราแต่ของเราจะผลิตชาหมักที่มีความดีต่อสุขภาพดังนั้นเราต้องดึงออกเราก็จะใช้เครื่องตัวนี้ค่ะเป็นเครื่อง evaporator เครื่อง evaporator เนี่ยคือเขาจะดึงแอลกอฮอล์ออกด้วยกลวิธี2อัน1เราจะใช้อุณหภูมิต่ำอุณหภูมิเราจะใช้แค่50องศาเซนเซียสเพื่อที่ไม่ทำลายสารสำคัญอันที่2คือเราจะใช้แรงดันหรือว่า pressure เนี่ยถึง-750มิลลิเมตรประหลอดตัวนี้มันก็จะทำให้เราสามารถ evap แอลกอฮอล์ออกได้เลยในขณะที่มัน evap แอลกอฮอล์ออกได้เลยปั๊บเนี่ยมันจะเป็นการฆ่าเชื้อเพราะเชื้อพวกนี้เป็นกลุ่มจุลชีพหรือว่าไมโครออร์แกนิซึมเนี่ยพอโดนแรงดันขนาด-750มิลลิเมตรประหลอดมันก็ตายหมดของเรามั่นใจว่าปลอดภัยในขณะที่ปลอดภัยก็คือมีสารสำคัญสูงหลังจากที่เราดึงแอลกอฮอล์ออกเราก็จะไปตามระบบท่อไปปิ้งไปที่ห้องบรรจุอีกทีนึงซึ่งเป็นโรงบอทเทอริ่งก็คือทุกอย่างจะเป็นโค้ดซิสเต็มทั้งหมดเราก็จะบรรจุแบ่งเป็นบรรจุแบบสปาร์กิ้งเป็นขวดเหมือนกับขวดเบียร์ของเรานะคะก็เป็นแบบสตีลเหมือนขวดไวน์ของเราหรือว่าถ้าเราต้องขายส่งให้ลูกค้ารายใหญ่เราก็จะบรรจุในถังดรัม200 ลิตรถ้าหากว่าขายเป็นเบ้าเป็นหัวเชื้อก็เป็นถังไป
โอ้โหผมอยากไปชมต่อเลยครับว่าเป็นยังไงครับพี่จี๊ดครับ เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูต่อนะคะ ได้ครับพี่จี๊ดครับแล้วเครื่องนี้คือเครื่องอะไรครับ อันนี้เป็นเครื่องบัตเตอร์ลิงแบบเติมโซดา เมื่อกี้ที่พาไปดูโรงอีแวบอ่ะเราจะอีแวบคอมบูชาขนาดนี้ให้ลดหลงเหลือแค่นี้เพื่อที่ลดรูปแล้วเนี่ยมันอยู่ในขวดอ่ะมันอยู่ตำแหน่งนี้แล้วเราก็เติมโซดามันจะกลับมาอยู่ที่โวลูมเดิม ครับ เห็นไหมตรงเนี้ยมันจะเป็นหัวเชื้อที่เราอีแวบจากขวดนึงเนี่ยเราอีแวบเหลือแค่นี้เสร็จแล้วมางี้ปุ๊บเราอยากให้สปาร์กิ้งเติมโซดาหลังจากเราบรรจุเสร็จอะเราจะพลิกหัวกลับเพื่อเช็คลีกเสร็จแล้วเราพลิกกลับคืนเนี่ยเป็นระบบเรื่องความหนาแน่นมันจะเคลื่อนตัวจนกระทั่งมันมีความเข้มข้นเท่ากันทั้งขวดค่ะครับนี่คือเสร็จเรียบร้อยก็บรรจุเลยแล้วบางทีเรามีหลายรสชาติอะตอนที่เราฟีดมาอีแวบมาแล้วอะมันก็จะเข้าถังเบลนดิ้งถังนี้ก็จะผสมว่าวันนี้เราจะทำรสชาติอะไรเป็นรสชาติผลไม้สับปะรดลิ้นจี่อะไรพวกนี้เราก็สามารถปรุงแต่งตรงนี้ได้เลยค่ะถ้าเป็นยี่ห้อมาดี้เราเองก็คือเราอีแวบเสร็จเราก็ใช้เป็นรสชาของเราเลยแล้วก็เติมโซดาถ้าแบบสติลคือเราก็เติมน้ำเอาค่ะพี่จี๊ดครับพี่วางตลาดของ Amazing Tea ไว้ว่ายังไงบ้างครับคือ Amazing Tea เนี่ยเราเป็นหน่วยงานที่ทำวิจัยและเราก็มีหน่วยงานพัฒนาและทำเป็นเครือข่ายให้กับกลุ่ม SME Amazing Tea เองเนี่ยเราแบรนดิ้งยี่ห้อของเราเองคือยี่ห้อมาดี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเราก็ทำแบบ B2B เราทำให้เด็กสตาร์ทอัพหลายยี่ห้อมากแล้วเราก็ยังทำหัวเชื้อขายให้บริษัทมหาชนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์อยู่ประมาณ 2-3 บริษัทพี่ก็วางไว้ว่าการขายในประเทศไทยเนี่ยเราเน้นขาย B2B แล้วการแบรนดิ้งก็แบรนดิ้งให้คนรู้จักเราแล้วไม่ลืมเราส่วนตัวที่จะทำเงินให้เราแล้วไปต่างประเทศโดยที่ไม่ต้องเสียค่าการตลาดมากเนี่ยก็คือการส่งออกณปัจจุบันเนี่ยพี่ก็ส่งออกไปญี่ปุ่นส่งไปฮ่องกงจีนมาเลเซียแล้วก็ส่งไปยุโรปเรียบร้อยแล้วค่ะในเรื่องของแนวคิดของการทำธุรกิจนะครับพี่มีแนวคิดยังไงครับแนวคิดการทำธุรกิจของพี่ก็คือเหมือนพี่เป็นแม่คนเวลาพี่จะทำอาหารให้ลูกทานอ่ะตั้งแต่เด็กๆอ่ะเขาจะกินอะไรเขาชอบอะไรอ่ะเราต้องทำให้เขาทานอาหารให้ได้ลูกค้าก็เหมือนลูกเราพี่คิดอย่างนี้นะเราก็ต้องทำของมีคุณภาพให้เขาทำอะไรที่เขาชอบเราต้องมอบสิ่งที่ดีแล้วอย่าดูถูกผู้บริโภคเขาจะตัดสินใจว่าเราดีไม่ดีอยู่ที่คุณภาพสินค้าของเราและพี่ก็ยังมีแนวคิดอันนึงก็คือว่าต้องเป็น zero waste เราต้องรู้คุณค่าของทุกอย่างถ้าเรารักเงินก็อยู่กับเรานะเรารักลูกก็อยู่กับเรานะเรารักเพื่อนก็อยู่กับเรานะดังนั้นการทำ zero waste เนี่ยพี่ก็เลยสามารถเอาทุกส่วนของต้นชาไม่ว่าจะเป็นกิ่งก้านใบหรือว่ากากชาทุกอย่างพี่เอามาทำเป็น product ได้ทั้งหมดค่ะครับแล้วในเรื่องของเป้าหมายในอนาคตล่ะครับพี่จี๊ดวางไว้ว่ายังไงเป้าหมายในอนาคตคือพี่จะทำให้ชาเนี่ยเป็นเรื่องที่ Amazing ให้มันมีมากกว่าชาณปัจจุบันพี่ก็เลยมีทั้งโรงงานทำอาหารเนาะทำเครื่องดื่มทำซัพพลีเมนต์ทำเครื่องสำอางและพี่มีโรงงานยาแผนไทยแล้วพี่อาจจะส่งไม้ต่อเนี่ยให้กับโรงงานยาแผนปัจจุบันสำหรับใครก็ได้ที่มีศักยภาพพอที่จะทำตัวนี้ต่อไปค่ะมาถึงคำถามสำคัญมากดีกว่าครับพี่จี๊ดอะไรคือหมัดเด็ดของ Amazing Tea ครับพี่ว่า Amazing Tea ของเราคือเราไม่หยุดพัฒนาเราไม่เคยคิดว่าเราจะรู้มากเราทำเป็นที่หนึ่งเราต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองและเป็นประโยชน์ต่อผู้มีส่วนได้เสียและเป็นประโยชน์ต่อทุกๆอย่างที่อยู่แวดล้อมเราแล้วอีกอันนึงที่สำคัญมากเลยคือจริงๆพี่มาจากคนธรรมดามากๆไม่ค่อยมีความรู้หรือว่าทำอะไรไม่ค่อยเป็นแต่ไม่ว่าจะได้งบวิจัยอาจารย์ต่างๆสตาร์ทอัพต่างๆหรือว่า SME ต่างๆที่มามีส่วนร่วมกับพี่ทุกคนล้วนแชร์ลิงก์ให้พี่และพี่ก็แชร์ลิงก์ให้ทุกคนพี่คิดว่าเวลาเนี้ยถ้าเราพัฒนาแล้วรู้มีของดีอะไรแล้วเราควรจะแชร์ลิงก์ให้ผู้อื่นทราบค่ะและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของชาที่สามารถใช้ได้ทุกส่วนของต้นชาออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมากกว่าชาทั่วไปครับท
ที่มีคุณค่าต่อร่างกายและจิตใจ Amazing Tea